ร็จแล้วค่ะแกงส้มดอกแคจุดเด่นของแกงส้มหม้อนี้ก็คือเขาช่วยบำรุงกระดูกดอกแคนะคะแล้วก็จะมีกุ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระจากแครอทนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ป้าบอกว่าทุกคนจะต้องสนใจคือมันเป็นแกงส้มที่ทำง่ายมากถ้าสมมุติว่าเครื่องแกงไม่มีป้าใช้แค่พริกป่นหอมแดงกะปิโขลกรวมกันแล้วก็เอาเนื้อสัตว์ที่เราใช้ในแกงจะเป็นปลาหรือกุ้งก็แล้วแต่เอามาโขลกรวมกันเท่านี้มันก็จะเป็นแกงส้มที่ช่วยบำรุงกระดูกให้เราแล้วล่ะค่ะ